ท่านเล่าจื้อกล่าวว่าชื่อเสียงกับชีวิตสิ่งใดมีค่าต่อท่านมากกว่ากันสุขภาพหรือสมบัติสิ่งไหนสำคัญต่อท่านมากกว่าหากท่านรักชื่อเสียงมากเกินไปท่านจะต้องจ่ายในราคาแพงหากท่านครอบครองสมบัติมากเกินไปท่านจะสูญเสียอย่างหนักในวันหนึ่งหากท่านไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนท่านจะประสบอันตรายหากรู้จักพอถอนตัวในเวลาเหมาะสมท่านจะมีชีวิตอยู่ยาวนานนี่คือวิถีแห่งสวรรค์